ศน.อำเภอโพธิ์ทะเลขอสรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนกันยายน 2563 ดังนี้ งานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ งานการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน นักศึกษาประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 ระดับประถมศึกษา นักศึกษาเก่าจำนวน 20 คน นักศึกษาใหม่จำนวน 3 คน รวม 23 คน ระดับม.ต้น นักศึกษาเก่าจำนวน 171 คน นักศึกษาใหม่จำนวน 46 คน รวม 217 คน ระดับม.ปลาย นักศึกษาเก่าจำนวน 242 คน นักศึกษาใหม่จำนวน 56 คน รวม 298 คน รวมนักศึกษาเก่าและนักศึกษาใหม่จำนวน 538 คน เมื่อวันที่ 1 ถึง 25 กันยายน 2563 ครูกศน.ตำบลทั้ง 11 ตำบลดำเนินการจัดกิจกรรมแบบพบกลุ่ม ณ กศน.ตำบลทั้ง 11 ตำบลของอำเภอโพธิ์ทะเล จังหวัดพิจิตร เมื่อวันที่ 2 ถึง 10 กันยายน 2563 ครูกศน.อำเภอโพธิ์ทะเลนำนักศึกษาเข้าร่วมนิทรรศการ พระราชประวัติ และพระราชกรณียกิจ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ เมื่อวันที่ 8 ถึง 16 กันยายน 2563 ครูกศน.ตำบลทั้ง 11 ตำบลของอำเภอโพธิ์ทะเลดำเนินการสอบเก็บคะแนน ระหว่างภาคเรียนที่ 1 2563 ให้นักศึกษา ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ณ กศน.ตำบลทั้ง 11 ตำบลของอำเภอโพธิ์ทะเล จังหวัดพิจิตร กิจกรรมส่งเสริมการรู้หนังสือประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 จำนวนผู้ลงทะเบียน ชาย 33 คน หญิง 142 คน รวม 175 คนจำนวนผู้จบหลักสูตร ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2562 ชาย 33 คน หญิง 97 คน รวม 130 คน งานการศึกษาตามอัธยาศัย สรุปจำนวนผู้ใช้บริการประจำเดือนกันยายน ผู้ใช้บริการห้องสมุดประชาชนอำเภอโพธิ์ทะเลจำนวน 428 คน ผู้ใช้บริการห้องสมุดสำหรับชาวตลาดจำนวน 63 คน ผู้ใช้บริการบ้านหนังสือชุมชนจำนวน 385 คน สรุปจำนวนสมาชิกห้องสมุดประชาชนประจำเดือนกันยายน ห้องสมุดประชาชนอำเภอโพธิ์ทะเลจำนวน 23 คน ภารกิจอื่นๆ เมื่อวันที่ 4-8 กันยายน 2563 คณะกรรมการศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยทั้ง 11 ตำบลของอำเภอโพธิ์ทะเลดำเนินการจัดโครงการศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาประชาธิปไตยตำบล สสปชต การขับเคลื่อนกิจกรรมหมู่บ้านไม่ขายเสียง ณ ตัวแทนหมู่บ้านไม่ขายเสียงของทั้ง 11 ตำบลของอำเภอโพธิ์ทะเล จังหวัดพิจิตร เมื่อวันที่ 5-11 กันยายน 2563 คณะกรรมการศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยทั้ง 11 ตำบลของอำเภอโพธิ์ทะเลดำเนินการจัดประชุมคณะกรรมการศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาประชาธิปไตยตำบลครั้งที่ 1 2563 ณ พื้นที่ทั้ง 11 ตำบลของอำเภอโพธิ์ทะเล จังหวัดพิจิตร เมื่อวันที่ 9-11 กันยายน 2563 นางเบญจมาศ สะทองหย่อม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอโพธิ์ทะเล พร้อมด้วยนางสาวพิมพรธรรมชัยกุล บรรณลักษณ์ นางชวีวรรณยิ่งสูง ครูอาสาสมัคร และนางสาวนันทิชา คุ้มจุ้ย ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมประชุมชี้แจง แนวทางการดำเนินงาน ประกันคุณภาพการศึกษา ตามมาตรฐานการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย พ.ศ. 2562 ณ CK Convention Hall พิจิตร อำเภอเมือง จังหวัดพิจิตร เมื่อวันที่ 14 กันยายน 2563 นายพานุวัฒน์ กาญจนะ ครูกศน.ตำบลบ้านน้อยนำนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรม สรุปผลการดำเนินการฝึกอบรมลูกเสือมัคคุเทศก์และพิธีมอบวุฒิบัตรผู้ผ่านการอบรมลูกเสือหลักสูตร ลูกเสือมัคคุเทศก์จังหวัดพิจิตร ณ
ณค่ายลูกเสือชั่วคราวสำนักงานกศนจังหวัดพิจิตรเมื่อวันที่ 16-18 กันยายน 2563 สำนักงานกศนจังหวัดพิจิตรจัดโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรและสรุปผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ 2563 ณ อมรพันธ์วิลล่า จังหวัดระยอง เมื่อวันที่ 22-23 กันยายน 2563 นางสาวภัทริดา กัญจนะ และนางสาวกิติยา มูคำ ครูกศนตำบล เข้าร่วมการดำเนินการ คัดเลือกข้อสอบ และจัดทำต้นฉบับแบบทดสอบ รายวิชาเลือกเสรี การวัดผลสำริดปลายภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 ณ ห้องประชุมเลื่อมรายวัน สำนักงานกศนจังหวัดพิจิตร เมื่อวันที่ 23 กันยายน 2563 นางสาวสุชาวดี เศรษฐสุข ครูกศนตำบลท้ายน้ำ เข้าร่วมประชุมประชาคม เพื่อจัดทำแผนพัฒนาสุขภาพตำบลท้ายน้ำ ประจำปีงบประมาณ 2564 โดยกองทุนหลักประกันสุขภาพ องค์การบริหารส่วนตำบลท้ายน้ำ ณ ห้องประชุมโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลท้ายน้ำ อำเภอโพธิ์ทะเล จังหวัดพิจิตร ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ